สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยเรากำลังจะมาสำรวจอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นการปฏิวัติวิธีการสร้างสื่อเลยล่ะค่ะใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากทีเดียว คือเราจะคุยกันตั้งแต่ระดับคนธรรมดา1 คนที่ใช้เครื่องมือ AI ไปจนถึงการสร้างทีมผลิตสื่อเพื่อขับเคลื่อนชุมชนกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งข้อมูลที่เรามีในวันนี้มาจาก3แหล่งหลักๆด้วยกันนะคะ อือหือมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีคู่มือขั้นตอนการทำงานจริงหรือ workflow ค่ะ แล้วก็มีเพลย์ลิสต์สัมมนาบน YouTube ที่เจาะลึกเรื่องการทำสื่อ และสุดท้ายเป็นภาพวาดบุคคลภาพหนึ่งค่ะ ที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของการเรียนรู้ในยุคใหม่นี้ได้ดีมากๆเลย ภาพวาดที่ว่านี่น่าสนใจยังไงครับ คือภาพเนี้ยมันเป็นจุดประกายความคิดที่ดีมากเลยค่ะ เป็นภาพวาดของผู้ชายผมดำธรรมดาคนหนึ่งใส่เสื้อยืดสีดำ แต่ว่าบนเสื้อค่ะพิมพ์ข้อความว่า mindset unlocked fueling growth and innovation หรือก็คือปลดล็อกกรอบความคิดขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรม โห เป็นข้อความที่ทรงพลังนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็สวมกางเกงยีนส์กับรองเท้าผ้าใบสีเทา คือดูเป็นคนปกติมากๆ ไม่มีอุปกรณ์ไฮเทคอะไรในมือเลยนะคะ ตรงนี้แหละครับ ผมว่าภาพลักษณ์ที่ดูสบายๆ แต่แฝงด้วยข้อความแบบนี้ มันคือตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของนักสร้างสรรค์ยุคใหม่เลยแหละครับ อือหือยังไงล่ะคะ คือมันบอกเราว่านวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากอุปกรณ์ราคาแพงหรือสตูดิโอใหญ่โตหรอกครับแต่มันเริ่มต้นจากการปลดล็อกกรอบความคิดหรือ mindset ก่อนเป็นอันดับแรกเลยจริงด้วยค่ะเหมือนปลดล็อกตัวเองก่อน ใช่ครับซึ่งเรื่องนี้แหละมันเชื่อมโยงโดยตรงกับเนื้อหาเชิงปฏิบัติหรือ workflow ที่เรากำลังจะเจาะนึกกันต่อไปเลยครับเอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันนะคะ ถ้าเราบอกว่าเรามี mindset ของนักนวัตกรรมแล้ว เราจะเปลี่ยนมันเป็นชิ้นงานจริงๆ ได้ยังไง นั่นสิครับจากภาพในหัวมาเป็นคลิปวิดีโอมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเรามาดูที่คู่มือ workflow จากโน้ตบุ๊ก LM สู่คลิปวิดีโอด้วยมือถือกันเลยค่ะ คู่มือนี้จะทำโดยคุณธันวาสิคริยะนะคะ ซึ่งโปรไฟล์ผู้จัดทำเนี่ยระบุว่ามีคุณวุฒิ B.TH B.Min แล้วก็ผ่านคอร์สไครรอสมาด้วยค่ะ อ่าขอเสริมตรงนี้นิดนึงครับ คุณวุฒิพวกนี้อย่าง B.TH หรือ B.Min เนี่ยเป็นการศึกษาด้านเทววิทยาและการทำพันธกิจคริสเตียนครับ อ๋อ แปลว่าเขามีพื้นฐานด้านการทำงานกับชุมชนและศาสนาใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ซึ่งมันน่าสนใจมากที่คู่มือที่ใช้เทคโนโลยีล้ำๆอย่าง AI กลับถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายระดับรากหญ้า หรือการรับใช้ชุมชนครับ ไม่ใช่เพื่อนธุรกิจจ๋าน่าทึ่งมากเลยค่ะ งั้นเรามาดู 5 ขั้นตอนในคู่มือนี้กันดีกว่า เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 หรือส่วนของ Input ค่ะ คู่มือบอกให้เราอัปโหลดข้อมูลเข้าไปในโน้ตบุ๊ก LM ของ Google ค่ะ ๆอัปโหลดข้อมูลแบบไหนเข้าไปครับ ก็อย่างเช่น เนื้อหาหนักๆแบบกฎผู้นำ21 ข้อ หรือว่าเอกสารระบบคลังสินค้าค่ะ ใส่เข้าไปเลยแล้วให้ AI สรุป และสร้างบทสนทนาเสียงที่เรียกว่า Audio Overview ออกมา จากนั้นก็โหลดไฟล์ .wave เก็บไว้ค่ะ โห อันนี้คือการเปลี่ยนรูปแบบการรับรู้ของคนเลยนะครับเนี่ย ยังไงนะคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ คือแทนที่เราจะต้องไปนั่งอ่านเอกสารคลังสินค้าหนาๆหน้าเบื่อๆ AI มันช่วยย่อยเนื้อหาพวกนั้นให้กลายเป็นพอดแคสต์เสียงคนสองคนคุยกัน ซึ่งมันฟังง่ายและเข้าถึงได้มากกว่าเยอะเลยครับ จริงค่ะ ฟังเพลินกว่านั่งอ่านเองเยอะเลย แล้วพอเราได้ไฟล์เสียงมาแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ก็คือส่วนของการออกแบบภาพหรือ Visual Design ค่ะ คู่มือแนะนำให้เอาหัวข้อที่เราได้มาทำสไลด์ในแอป Canva บนมือถือค่ะ ใช้เป็นมือถือเลยเหรอครับ สะดวกดีนะครับ ใช่ค่ะ แล้วต้องตั้งค่าสัดส่วนเป็น 9:16 ด้วยนะคะ เพื่อให้เหมาะกับแพลตฟอร์มอย่าง TikTok หรือ Reels โดยเน้นใส่ตัวหนังสือใหญ่ๆ แล้วก็รูปประกอบที่สื่อถึงเรื่องนั้นๆ ลงไปค่ะ อ่า การเจาะจงสัดส่วน 9:16 นี่ สะท้อนพฤติกรรมคนยุคนี้ชัดเจนเลยนะครับ ที่ชอบถ่ายฟีดวิดีโอแนวตั้งกัน ใช่เลยค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ 3 ซึ่งเป็นการตัดต่อหรือ Editing ค่ะ เราจะใช้แอปอย่าง VN หรือ CapCut เอาสไลด์ที่เราทำจาก Canva มาเรียงกัน แล้วใส่เสียงจากโน้ตบุ๊ก LM ลงไปประกบค่ะ ฟังดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ แค่เอาภาพกับเสียงมารวมกัน แต่มันมีจุดที่คู่มือเน้นย้ำว่าสำคัญที่สุดอยู่ด้วยนะคะ อะไรคือจุดที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือการที่เราต้องใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ ลากยืดหรือหดความยาวของสไลด์แต่ละใบ ให้จังหวะภาพมันเปลี่ยนตรงกับจังหวะเสียงพูดของ AI แบบเป๊ะๆค่ะ อือหือต้องกะจังหวะให้พอดีกันสินะครับ ใช่ค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยมันทำให้นึกถึงเปรียบเปรยแบบหนึ่งเลยค่ะ คือ AI เป็นแค่ผู้ช่วยเชฟหรือซูเชฟที่คอยหั่นผัก
เตรียมน้ำซุปให้เราแบบรวดเร็วมาก เห็นภาพเลยครับ แต่เชฟใหญ่ที่เป็นคนลงมือปรุงรสกะจังหวะไฟแล้วก็จัดจานให้สวยงามน่ากินจริงๆ ก็คือตัวเราเองที่ถือมือถืออยู่นี่แหละค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงจุดมากครับ เพราะ AI สร้างเนื้อหาได้ก็จริง แต่มันไม่เข้าใจเรื่องจังหวะอารมณ์ของมนุษย์หรอกครับ ใช่ไหมล่ะคะ มันไม่รู้หรอกว่าตอนไหนคนดูจะอิน ถูกต้องครับ การที่มนุษย์ต้องมานั่งฟังแล้วเอานิ้วลากปรับความยาวภาพให้เข้ากับเสียงเนี่ย มันคือการใส่ความรู้สึก ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในชิ้นงานครับ ซึ่งโค้ดคอมพิวเตอร์มันทำแทนเราตรงนี้ได้เลย เห็นด้วยแบบสุดๆเลยค่ะ แล้วความเป็นมนุษย์มันก็ชัดขึ้นไปอีกในขั้นตอนที่ 4 และ 5 นะคะ ซึ่งก็คือการขัดเกลาและนำออกไปใช้ค่ะ 2 ขั้นตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ คือตอนนี้เสียงจากโน้ตบุ๊ก LM มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการใส่ซับไตเติลภาษาไทยเข้าไปค่ะ เป็นการสรุปใจความแบบสั้นๆ ให้คนไทยเข้าใจ อ๋อ ใช้ทักษะของคนมาอุดช่องโหว่ของ AI สินะครับ ใช่เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพแบบนุ่มๆ อย่าง Dissolve หรือ Blur แล้วก็ใส่เพลงคอเบาๆ ก่อนจะ Export เป็นไฟล์ความละเอียด 1080p ที่ 30 เฟรมเรทเพื่อเอาไปลงโซเชียลค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในจุดนี้ก็คือการที่เสียง AI เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้กลายเป็นอุปสรรคเลยนะครับ อ้าวทำไมล่ะคะ มันน่าจะเป็นอุปสรรคสิคะ คือมันถูกแก้เกมด้วยทักษะของมนุษย์ไงครับ การที่เราเติมซับไตเติลภาษาไทยเข้าไปเนี่ย นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของการทำงานร่วมกัน ระหว่างมนุษย์กับ AI อย่างสมบูรณ์แบบเลย โห จริงด้วยค่ะ เป็นการพึ่งพากันและกันเนาะ ทีนี้การทำคลิปสั้นด้วยตัวเอง มันก็จบไปแล้ว แต่มันเพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ เพราะเรากำลังจะพาทุกคนไปสู่สเกลงานที่ใหญ่ขึ้นค่ะ จะขยับจากงานเดี่ยวไปสู่งานระดับทีมและชุมชนแล้วใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูข้อมูลอีกชุดหนึ่ง เป็นเพลย์ลิสต์บน YouTube ชื่อ สัมมนาองค์ประกอบสร้างสื่อมีเดีย ของคุณธันวาศิคริยาในช่อง Love Thailand ตองหนึ่งค่ะ เพลย์ลิสต์นี้มีคลิปเยอะไหมครับ มีตั้ง 19 คลิปเลยนะคะ ถือว่าเยอะและจัดเต็มมาก และตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆค่ะ มันน่าสนใจยังไงครับ ยอดวิวถล่มทลายเลยหรือเปล่า ตรงกันข้ามเลยค่ะ ยอดวิวน้อยมาก บางคลิปมีแค่ 13 วิว 18 วิว หรือเต็มที่ก็แค่ 249 วิวเองค่ะ ยอดวิวหลัก10หลักร้อยเองเหรอครับ ใช่ค่ะ คือเราอาจจะตั้งคำถามนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งเจาะลึกข้อมูลที่มีคนดูน้อยขนาดนี้ด้วย มันสำคัญยังไง เอาจริงๆนะครับ ยอดวิวมันไม่ใช่มาตรวัดคุณค่าของงานเสมอไปหรอกครับ หมายความว่าเนื้อหามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเหรอคะ แน่นอนครับ ข้อมูลนี้มันแสดงให้เห็นถึงพลังของการสร้างสื่อเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ครับ 13 วิวนั้นอาจจะเป็นคน 13 คนที่เอาความรู้ไปสร้างความเปลี่ยนแปลงระดับชุมชนเลยก็ได้นะครับ อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือไม่ได้เน้นยอดไลค์แต่เน้นผลลัพธ์ ถูกต้องครับ เพลย์ลิสต์นี้มันคือ Master Class ชัดๆ เลยนะครับ มันครอบคลุมตั้งแต่การวางโครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงทักษะเฉพาะทางที่ลึกมากๆ เลยแหละครับ ซึ่งพอเราไปกางดูหลักสูตรของสัมมนานี้ เนื้อหามันแน่นจริงๆค่ะ ตอนที่ 1-5 เนี่ยเขาเจาะลึกเรื่องการสร้างทีมล้วนๆเลย มีเรื่องอะไรบ้างครับในช่วงแรก ก็มีพูดถึงภูมิทัศน์สื่อหรือ Media Landscape เรื่องของอิทธิพลของสื่อ การเริ่มต้นสร้างทีม และการทำโปรดักชันเบื้องต้นค่ะ โอ้โห นี่คือปูพื้นฐานเรื่องความคิดความเข้าใจก่อนลงมือทำเลยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วพอผ่านช่วงปูพื้นฐานไป ก็จะเข้าสู่เชิงเทคนิคแบบลึกสุดใจเลย อย่างเรื่องระบบเสียง Sound 01-3 เนี่ย บางคลิปความยาวเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เจาะลึกมากๆ เรื่องระบบเสียงนี่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับงานโปรดักชัน ยังไม่พอนะคะ มีเนื้อหาเฉพาะทางอย่างหัวข้อ เปลี่ยนวิชวลในบทให้ดึงดูดและทงพลังด้วยค่ะ อันนี้คือเจาะจงสถานที่ใช้งานจริงเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เขาพูดตั้งแต่เรื่องการออกแบบ การสื่อสาร ไปจนถึงการสอนใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Free Show สำหรับควบคุมจอภาพในงานอีเวนต์ด้วยค่ะ การเลือกใช้โบสถ์มาเป็นกรณีศึกษานี่น่าสนใจมากเลยนะครับ น่าสนใจยังไงเหรอคะ ในมุมมองของคุณ คือโบสถ์เนี่ยมันเปรียบเสมือนภาพจำลองที่สมบูรณ์แบบของชุมชนครับ มีกลุ่มคน มีข้อความที่ต้องการสื่อสาร แล้วก็มีการรวมตัวกันประจำการเอาทักษะสื่อไปใช้ในพื้นที่แบบนี้ มันคือการกระจายอำนาจความรู้ลงสู่ระดับท้องถิ่นที่แท้จริงเลยครับ โห เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วในเพลย์ลิสต์ก็ยังมีเนื้อหากลับมาเรื่องมือถือด้วยนะคะ อย่างการสร้างสื่อคริสเตียนด้วยมือถือ ทั้งถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ครบจบในตัวเลย ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ดูนะครับ ค่ะ
ภาพใหญ่ของเรื่องนี้คืออะไรคะ เราจะเห็นเลยว่าเครื่องมี AI สุดล้ำใน workflow แรกที่เราคุยกันนะครับมันจะไม่มีความหมายเลยนะถ้าระบบทีมไม่มีความเข้าใจเรื่องอิทธิพลของสื่อและการสื่อสารที่ดี อ่ะฮะ คือเครื่องมือดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีเป้าหมาย ไม่มีทีมที่เข้าใจตรงกัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับซึ่งสัมมนาในเพลย์ลิสต์นี้แหละที่เข้ามาช่วยปูรากฐานตรงนี้กับทีมสื่อของชุมชนครับให้รู้ว่ากำลังจะทำสื่อไปเพื่ออะไร และทำเพื่อใคร และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ จากการที่เราแกะข้อมูลทั้ง 3 ส่วนมาคุยกันในวันนี้ มันหมายความว่าโลกของการเรียนรู้และการสื่อสารมันได้เปลี่ยนรูปโฉมไปแล้วครับ เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เข้าใจยากแค่ไหน อย่างเรื่องกฎผู้นำ 21 ข้อ หรือเรื่องระบบคลังสินค้า ทุกอย่างสามารถถูก AI ย่อย แล้วสื่อสารออกมาให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายๆครับ ใช่ค่ะ เริ่มต้นจาก mindset ที่ถูกต้องก่อน เหมือนผู้ชายในภาพวาด และก็ส่งต่อไปสู่การลงมือทำผ่านเครื่องมืออย่างมือถือและ AI ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ และสุดท้ายก็ไปจบที่การสร้างทีมที่เข้มแข็ง มีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อสร้างสรรค์สื่อออกมารับใช้ชุมชนของตัวเอง ไม่ใช่แค่ทำคลิปเต้นไวรัลทั่วไป จริงครับ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาว่า ถามว่าอะไรคะ น่าติดตามจัง คือถ้าในปัจจุบันนี้ การย่อยข้อมูลงานวิจัยที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นสื่อที่น่าดึงดูดระดับมืออาชีพ มันสามารถทำได้ด้วยคนเพียงคนเดียว แถมผ่านแอปฟรีในมือถือด้วย ใช่ค่ะ ทำได้ง่าย ๆเลย แล้วชุมชนเล็กๆ ก็สามารถสร้างทีมโปรดักชันของตัวเองได้ โดยไม่ต้องง้อหรือพึ่งพาสื่อกระแสหลักเลยเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคะ ลองคิดดูนะครับ ในอีก 5 ปีข้างหน้า บทบาทของสถาบันการศึกษาแบบดั้งเดิม หรือสำนักข่าวใหญ่ๆ ระดับประเทศจะเป็นยังไงครับ โห น่าคิดมากเลยค่ะ ในเมื่อวันนี้ทุกชุมชนมีอำนาจและมีเครื่องมือในมือ ที่จะเป็นกระบอกเสียง และก็เป็นแหล่งให้ความรู้ที่ส่งพลังได้ด้วยตัวเองแล้วอะครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากเลยนะคะเนี่ย อยากให้ทุกคนลองเอาคำถามนี้ไปคบคิดต่อกันดูนะคะว่าในบริบทชุมชนหรือองค์กรของทุกคนเองเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงได้บ้าง ครับผม เป็นเรื่องที่น่าติดตามการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมากๆครับ ใช่ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบค่ะ หวังว่าจะได้ไอเดียใหม่ๆ ไปปลดล็อกกรอบคิดกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ